Not a powerless onlooker putting them together. Even if that puzzle piece is only a fake memory? That's still something I've never had. วันนี้เราก็จะมารีวิวว่าที่ภรรยาของหลายๆคนรวมถึงตัวของผมเองด้วยนะครับอย่างตัวละครของไซรีนเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครความทรงจำที่เก่งระดับต้นๆของเกมอีกตัวเลยก็ว่าได้ทั้งด้านการบัฟการทำเดลเมจก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆในบรรดาตัวซับบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับยาวสุดๆที่ผมเคยทำมาเลยตัวแม่งโคตรเยอะคนทำคลิปใจจะขาดคนดูก็รอจนเหี่ยวเหมือนกันไม่รู้แมคานิกจะเยอะไปไหนแต่จริงๆที่มันเยอะเนี่ยก็เยอะเพราะว่าตัวบัฟของผู้สื่อสารโลหิตทองโดยทีมที่เด่นๆของไซรีนี่ก็คือเป็นทีมในดาวเอฟเฟอเรสทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกไมเด้แคสตอร์ไลท์อะไรอย่างนี้เอาละครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go เราก็จะมาเริ่มต้นพูดกันคร่าวๆนะครับว่าแมคานิกของตัวละครนี้เป็นยังไงกันบ้างใช้ยากหรือเปล่าโดยที่แมคานิกของไซรีนเนี่ยผมขอเรียกว่าไซรีนนะครับเพราะว่ามันสั้นดีโดยตัวของไซรีนจะเป็นการเก็บสแต็กเหมือนพวกสายเก็บสแต็กเลยอีกแล้วเหรอเก็บสแต็กพวกตัวลูกรักนี่มันเก็บสแต็กหมดเลยปะเนี่ยโดยเมื่อเราเก็บสแต็กครบนะครับก็จะมีการกดอันติได้ซึ่งบัฟตรงนี้เนี่ยของไซรีนเนี่ยจะมีความโหดมากๆเหมาะสมกับที่ต้องเก็บสแต็กนานๆเลยซึ่งตรงส่วนนี้เราเข้าไปพูดกันในสกิลแล้วก็เทสนะครับเพราะมันยาวมากๆจริงๆโดยตัวของไซรีนเนี่ยจะเล่นได้เก่งมากๆกับตัวละครของไดโฟเรียสมีกันทั้งหมด14บัฟรวมตัวเองด้วยโอ้โหอันนี้แค่เป็นแบบว่าแมคานิกคร่าวๆนะโดยผมก็จะมาเริ่มกันที่พรสวรรค์กันก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาคุยกันให้ชัดเจนก่อนนะโดยจะมีอยู่2ส่วนนั่นก็คือส่วนของที่เรียกว่าสแต็กอนาคตแล้วก็สแต็กหวนล้ำลึกโดยสแต็กอนาคตตรงนี้เนี่ยเมื่อเข้าไฟมาเนี่ยทั้งทีมก็จะได้มาเลยซึ่งพอเราแอคชั่นแล้วเนี่ยจะทำให้เสียสแต็กส่วนนี้ไปแล้วก็กลายเป็นสแต็กที่เรียกว่าหวนล้ำลึกแทนให้กับไซรีนซึ่งหวนล้ำลึกตรงนี้นี่ก็คือสแต็กหัวใจนั่นแหละทุกคนเพราะงั้นผมจะเรียกว่าสแต็กหัวใจแทนเลยนะโดยสแต็กอนาคตตรงนี้เนี่ยจะรีทุกๆครั้งที่เข้าเทิร์นของไซรีนครับก็เอาง่ายๆถ้าเพื่อนเราตีไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอเข้าเทิร์นของไซรีนอีกรอบถึงจะได้สแต็กอนาคตมาอีกรอบนะต่อมาคือสแตทหัวใจโดยสแตทหัวใจตรงนี้เนี่ยจะสามารถเก็บได้สูงสุดคือ27แล้วก็กดใช้ได้ตั้งแต่24พอเรากดใช้เนี่ยมันจะใช้แค่12สแตทเท่านั้นนะทำให้เราเหลืออันติอีกรอบนึงที่สามารถกดได้ถ้าแบบเอาง่ายๆนะทุกคนก็คือพอครบ24เนี่ยเราสามารถกดอันติได้2รอบเลยโดยเมื่อเรากดอันติตรงนี้แล้วเนี่ยจะลบดีบัฟทั้งหมดแล้วก็ทำให้ไซรีนเข้าสถานะที่เรียกว่าริ้วขึ้นแห่งอดีตโดยสถานะนี้เราจะไปพูดกันอีกทีในอันตินะครับแล้วก็มีอีกอย่างนึงนะครับในพรสวรรค์ก็คือขอแค่มีไซรีนในสนามทั้งทีมก็จะได้รับบัฟเดเมจเพิ่มขึ้นอีก 20% ครับต่อมาก็จะมาดูกันที่การโจมตีปกติครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าเราตีปกติไปเนี่ยจะสร้างดาเมจแค่ 50% ของ HP ไซรีนและตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้สแต็กเพิ่มมา1สแต็กเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าสู่สถานะริ้วขึ้นอดีตก็คือสถานะอันตินั่นแหละก็จะมีการเปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบเสริมพลังโดยตรงนี้เนี่ยจะไม่มีการกินแต้มแล้วก็จะไม่เจนแต้มให้ด้วยครับเพราะงั้นก็บริหารแต้มดีๆนะเวลาเล่นพอเราโจมตีแบบเสริมพลังแล้วเนี่ยจากปกติเราจะได้แค่1ใช่ไหมทุกคนเราจะได้มา3สแต็กแทนโดยสถานะริ้วขึ้นอดีตเนี่ยผมจะขอเรียกว่าอันติแทนนะมันยาวมากเลยชื่อไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรยาวขนาดนั้นก็ไม่รู้หมีในส่วนของสกิลต่อสู้อันนี้มองว่าดีมากๆเลยนะสำหรับตัวซัพพอร์ตแบบนี้เนี่ยโดยเมื่อเรากดสกิลต่อสู้แล้วเนี่ยจะทำการกลางอาณาเขตงานแต่งของผมกับไซรีนนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดพร้อมกับแจกทูดาเมจให้อีก 24% เป็นเวลา2เทิร์นโดยเทิร์นตรงนี้เนี่ยจะลดลงเมื่อเข้าเทิร์นของไซรีนนะครับตรงนี้เนี่ยจะไม่มีจุดสังเกตเลยนะถ้าอยากรู้เนี่ยต้องกดเข้าไปดูเอาเองในเกมเลยแต่จริงๆส่วนนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้เพราะว่าอย่างไงเราก็กดสกิลต่อสู้บ่อยๆอยู่แล้วก็ให้เพื่อนเก็บสแต็กเนี่ยเปิดอันติไวๆต่อมาคือสกิลอัลติเมทโดยตรงนี้เนี่ยจะเข้าพร้อมกับสถานะริ้วขึ้นแห่งอดีตที่พูดตามในพรสวรรค์เลยนะครับที่เราเก็บครบ24สแต็กนั่นแหละโดยพอเก็บครบแล้วเนี่ยเราจะใช้กดอันติตรงนี้เนี่ยจะทำการเข้าไปในความทรงจำของไซรีนแล้วก็แต่งงานกับน้องนะครับแหมน่ารักเชียวโดยเรากดตรงไหนก็ได้นะครับจะเป็นการสวมแหวนให้กับเจ้าสาวของเราหลังจากนั้นก็จะแจกอันติให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดย้ำนะครับว่าทั้งหมดอันนี้บอกเลยว่าโกงมากๆคุ้มมากๆเลยครับที่เก็บมานานหลังจากนั้นก็จะอัญเชิญพูดความทรงจำก็คือตัวของไซรีนเองนั่นแหละแบบว่าโคตรใหญ่เลยโทษทีหมายถึงว่าตัวใหญ่นะบอกเลยว่าอันนี้สวยมากแบบมองได้ทั้งวันเลยโดยเมื่อเรากดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่2ตัวเลือกให้เราเลือกครับก็คือโจมตีปกติแล้วก็บัฟซึ่งบัฟตรงนี้นี่ก็จะมีแยกลงไปอีกทีในสกิลของผู้ความทรงจำนะซึ่งมันเยอะมากๆโดยตัวของไซรีนร่างใหญ่นะครับก็จะมีสปีดอยู่ที่0แล้วก็จะไม่ปรากฏตัวในแถบแอคชั่นด้วยเราจะเรียกใช้ได้ก็ต่อเมื่อครบ12สแต็กพอเข้าโหมดนี้ได้เราจะได้อัตราคีย์เพิ่มขึ้นอีก 50% ก็คือถ้าเราปั้นอัตราคีย์50ก็ได้ไปอีก50ก็ครบ100พอดีส่วนเรื่องเลือดมันจะนับรวมกับไซรีนนะครับถ้าไซรีนหมดสติพูดก็จะหมดสติไปด้วยต่อมาคือพรสวรรค์พูดอันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับพ
พอเรากดอันติเลยเนี่ยจะทำให้ตัวของไซรีนเนี่ยแล้วก็พูดความทรงจำได้รับแม็กแฮปปี้เพิ่มขึ้น 24% ซึ่งในตรงส่วนนี้มันก็ช่วยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดไปเล่นกับทีมแคทเพราะว่าได้แม็กแฮปปี้มาเพิ่มขึ้นด้วยต่อมาคือในส่วนของทักษะที่เยอะที่สุดนั่นคือในส่วนของทักษะพูดอันนี้บอกเลยครับว่าคนทำไกด์หลายคนนี่หลั่งน้ำตารวมถึงผมด้วยโคตรเยอะเลยอ่ะคือแบบหมีมันจะจงใจเกินไปไหมวะแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูผมทำได้โดยทักษะตรงนี้เนี่ยจะมีให้เลือกอยู่2แบบที่พูดไปนั่นก็คือโจมตีปกติและกดบัฟโดยถ้าเราเลือกกดการโจมตีปกติตรงนี้เนี่ยจะทำการยิงธนูฝนดาวตกลงมาใส่ศัตรูทั้งหมดอันนี้ก็ไม่เป็นอะไรมากครับก็คือพอบัฟครบแล้วก็ค่อยกดอันนี้ไปแทนประมาณนั้นต่อมาคือในส่วนของบัฟเพื่อนโอ้โคตรจะเยอะโดยตัวแรกก็คือตัวของไซรีนเองผมจะขึ้นเป็นภาพอินโฟให้นะแต่ก็จะไม่พูดทั้งหมดนะทุกคนสามารถกดหยุดอ่านเอาเองได้นะครับหลังจากที่ไซรีนเนี่ยได้รับสแต็กหัวใจแล้วเนี่ยซึ่งในสแต็กหัวใจตัวนี้คือได้มาจากเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนนะครับจะยิงธนูที่สร้างความเสียหาย1ครั้งเป็น 60% ของแม็ก HP ไซรีนถ้าเอาง่ายๆก็คือเวลายิงธนูเนี่ยก็จะโดนฮิตตามเพื่อนที่เราเก็บสแต็กไปนั่นแหละครับยิ่งมีพูดเยอะก็จะยิงเยอะซึ่งพอเราใช้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะสแต็กเรื่องราวมาพอเราเก็บครบ3สแต็กเนี่ยก็จะยิงธนูซ้ำไปอีกรอบนะต่อมาคือไมเด้ส่วนตัวผมมองว่าดีมากๆนะสำหรับคนที่เป็นเมนพี่แกคือมันได้รับบัฟดีๆสักทีอ่ะคือแบบโอ้โหหมีกว่าจะมีบัฟให้พี่แกนะคือแบบโอ้โหจะท้ายแพทอยู่แล้วไม่ท้ายแล้วเนี่ยโดยบัฟนี้เนี่ยจะมีผลเพียงครั้งเดียวก็คือพอเราใช้แล้วเนี่ยเราก็ต้องให้บัฟใหม่ให้พี่แกอีกรอบนะโดยจะล้างดีบัฟควบคุมทั้งหมดแล้วก็บังคับให้ไมเด้เนี่ยปล่อยสกิลสิงโตใส่ศัตรูทันทีเลยโดยไม่เสียพลังงานที่เราเก็บมาแล้วก็จะได้คีย์เดลเมจเพิ่มขึ้นอีก 200% แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในสถานะก็จะเป็นการเรียกแอคชั่นแทนครับถ้าถามผมว่ามันดีไหมผมว่ามันดีมากๆเลยนะสำหรับพี่ไมเด้เพราะว่าพี่ไมเด้มันเหลือสล็อตหนึ่งเว้ยที่จะใส่เป็นตัวซับซึ่งปกติเราจะเป็นอะไรไมเด้ RMC แล้วก็ทิบบี้แล้วก็ไฮยาซีนใช่ไหมแต่ตรงนี้คือเรามาแทน RMC ไว้ตรงนี้ทำให้ไมเด้เก่งมากๆเลยต่อมาคือไพนอนอันนี้มองว่าโกงอีกตัวเหมือนกันครับสำหรับบัฟของไซรีนโดยเมื่อเราบัฟไปแล้วเนี่ยจะมีผลตลอดการต่อสู้เลยเมื่อบัฟแล้วเนี่ยจะแจกเชื้อไฟ6สแต็กแล้วก็แผดเผานิรันดร์พอเรากดอันติไพนอนเพื่อแปลงร่างเนี่ยถ้าเชื้อไฟเนี่ยมากกว่า12อันทุกอันที่เกินมาเนี่ยจะทำให้ดาเมจความเสียหายคริติคอลของไพนอนเนี่ยสูงสุดถึง 72% ก็คือพอเราบัฟเนี่ยไพนอนเนี่ยจะได้อันติครบอยู่แล้วจากตัวของไซรีนเองและทีนี้เนี่ยมันจะแจกเชื้อไฟให้เพิ่มอีก6อันทำให้เข้าเงื่อนไขคีย์แดมเนี่ย 72% เนี่ยได้ง่ายๆเลยแล้วก็ในส่วนของแผดเผานิรันดร์เนี่ยจะทำให้อัตราคริติคอลของไพนอนเนี่ยเพิ่มขึ้น 16%แต่พอเราจบการแปลงร่างใช่ไหมทุกคนเราจะไม่กลับไปร่างเดิมนะเราจะอยู่ร่างไพนอนที่แบบว่าถวายเชื้อไฟต่อแต่ก็จะเสียเลือดไปอีก 15% ของไพนอนนะก็คืออยู่ร่างเชื้อไฟตลอดเวลานั่นเองโกงมากๆเลยนะแต่ว่ามันก็ต้องอันติไซรีนครบไงทุกคนมันเลยดูช้าๆสำหรับคนชอบอะไรไวๆถ้าใครชอบไวๆนะผมแนะนำว่าซันเดย์ดีกว่าครับแต่ตัวมันเก่งจริงๆนะไซรีนถ้าบัฟให้ไพนอนมันจะแก้ปัญหาได้ถ้าเกิดเราปั้นสปีดถึง200ไซรีนมันจะออกได้ถึง3ไซเคิลเว้ยตรงเนี้ยไพนอนมันจะจบได้ประมาณ1ไซเคิลพอดีแบบตอนแปลงร่างแล้วไม่คืนร่างนะต่อมาคือแคสโตไลท์อันนี้ผมมองว่ามันก็โอเคนะแต่ว่าไม่ได้ดูว้าวขนาดนั้นโดยจะมีผลตลอดการต่อสู้พอระบัฟให้แล้วเนี่ยสแต็กมังกรเนี่ยจะเก็บได้สูงสุดถึง 200% แล้วก็ทุกๆ 1% ที่เกินมาก็จะสร้างตัวคูณเท่ากับ 0.24 แต่ถ้าศัตรูเนี่ยมีน้อยกว่าหรือเท่ากับ2ตัวคูณจะเพิ่มเป็น 0.48% แทนก็มองว่าแรงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเก็บแค่ 100% แล้วก็เปิดอันติกันอยู่แล้วไงผมก็เลยมองว่าอันนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้นแค่เรื่องดาเมจนะแถมยังต้องเสียเวลาไปเก็บให้ครบ 200% อีกว่าผมมันนานไปหน่อยผมคิดว่าแค่100 ถึง 130% ก็พอละรวมๆก็ถือว่าดีนะไม่ได้แย่ต่อมาคือไซเฟอร์อันนี้ผมมองว่าไม่ได้น่าใช้เท่าไหร่สุดท้ายน้องเข้าไปอยู่กับทีมอื่นอยู่ดีไม่ได้อยู่กับทีมไซรีนหรอกโดยบัฟนี้ก็จะทำให้ลดเดฟ 20% สำหรับลูกค้าประจำแล้วก็ถ้าไม่ใช่ลูกค้าประจำเนี่ยจะโดนอีก 12% นะก็คือได้ดาเมจแรงขึ้นแต่ว่าเราคงไม่ได้ใช้หรอกใช้กับคนอื่นเนี่ยคุ้มกว่าเยอะเลยไม่จำเป็นต้องเล่นกับไซรีนนะอันนี้ลืมบอกไปเลยว่าบัฟเนี่ยอยู่ตลอดนะสำหรับไซเฟอร์ต่อมาคือพี่ปากแซบอันนี้มองว่าโอเคอยู่ครับไม่แย่โดยเมื่อบัฟเนี่ยจะมีผลแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะพอบัฟเนี่ยจะมีการแจกแต้มให้กับเรา1แต้มแล้วก็เร่งแอคชั่นขึ้นมาทันทีแล้วก็จะมีการเพิ่มฮิตสกิลต่อสู้เพิ่มไปอีก3ฮิตพอเราปล่อยสกิลไปแล้วเนี่ยตัวผาดปัญญาก็ได้รับ ATK เพิ่มขึ้นไปอีก 60% แล้วก็จะสกิลแรงขึ้นไปอีก 40% จนถึงเทิร์นถัดไปของนักซ่าอันนี้มองว่าเก่งนะครับได้ทั้งบัฟแล้วก็เพิ่มฮิตอีกแถมมีเร่งแอคชั่นให้อีกไม่แย่เลยสำหรับพี่แกในเรื่องเดลเมจอันนี้มองว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับต่อมาคืออากายอานะครับบัฟนี้มีผลเพียงแค่ครั้งเดียวเมื่อระบัฟแล้วเนี่ยจะทำให้อากายอาเนี่ยได้จิตนิยมทันทีและเมื่อโจมตีก็จะเสียจิตนิยมไปแล้วก็ได้พลังงานมา70หน่วยพร้อมทั้งหุ่นเนี่ยจะตีแรงขึ้นอีก 72% แล้วก็ไม่สนเดฟศัตรูอีก 36% ซึ่งในตรงนี้เนี่ยจะมีผลจนกว่าโหมดของอากายอาเนี่ยจะหมดอันนี้มองว่าแรงนะครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลาอยู่ดีหลังจากที่ได้อันติของไซรีนแล้วเนี่ยจะเล่นง่ายขึ้นมากกว่าเดิมมากๆเลยแต่เครื่องก็อาจจะมีแบบตกบ้างเป็นบางช่วงถ้าไม่โดนตีหรือไม่โดนอะไรอย่างนั้นแต่ว่าก็ถือว่าดีนะครับสำหรับบัฟนี้เก่งเลยสำหรับอากา
ถือว่าสุดยอดใช้ได้เลยคุณแม่ของเราต่อมาคือน้องบาบาร่ารสสตรอเบอรี่นะครับอันนี้พอเรากดใช้อันติไซรีนเนี่ยไม่จำเป็นต้องบัฟตัวของไฮยาซีนเองเพราะว่าตัวของไฮยาซีนมันจะเด้งขึ้นมาเป็นรูปหัวใจอยู่แล้วเพราะว่าเวลาไซรีนกดอันติปุ๊บหัวใจของไฮยาซีนเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาทันทีเลยเราไม่ต้องบัฟนะครับโดยบัฟอันนี้เนี่ยจะเก็บสแต็กได้2สแต็กนั่นก็คือสแต็กที่เรียกว่าท้องนภาและพอเรารักษาเพื่อนร่วมทีมเนี่ยอีกาของเรานะครับจะได้ค่ารักษาเพิ่มขึ้น 72%โดยสแต็กท้องนภาตรงนี้นะครับเราจะเสียก็ต่อเมื่อเรากดสกิลหรือว่าอันติอันนี้มองว่าดีมากๆนะครับสำหรับอีกาที่มีเดียวเมจแล้วก็แถมฮิลแรงอีกเก่งมากๆเลยสำหรับไฮยาซีนครบจบในตัวเดียวโอ้มีแล้วชีวิตสบายจริงๆทุกคนไฮยาซีนเปิดเถอะต่อมาคือเซริด้าอันนี้มีบัฟผลตลอดการต่อสู้นะครับหลังจากใช้กับเซริด้าเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายคริติคอลของตัวละครที่มีเกียรติภูมิทหารเพิ่มขึ้น 30%หลังจากปลุกจู่โจมเนี่ยจบลงนะครับเซริด้าจะได้รับชาร์จขึ้นมา1หน่วยก็ไม่มีอะไรมากครับตัวเซริด้าตีแรงขึ้นบวกกับตัวเองได้สแต็กมาอีก1หน่วยก็ดีครับแรงขึ้นมากกว่าเดิมไม่มีอะไรมากขนาดนั้นต่อมาคือเอเวอร์ไนท์บัฟนี้จะมีผลตลอดการต่อสู้นะหลังจากใช้กับเอเวอร์ไนท์เมื่ออีวีเนี่ยปล่อยทักษะผู้ความทรงจำจะสร้างเดเมจเพิ่มขึ้นอีก 18%หลังจากนั้นเอเวอร์ไนท์ใช้สกิลต่อสู้หรืออัลติเมทเนี่ยจะได้รับสสารความทรงจำเพิ่มอีก1หน่วยแล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มคีย์เดเมจตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 12% ของคีย์เดเมจของบัฟนะครับอันนี้คือตัวเองแรงขึ้นมากเลยแล้วก็แถมอยู่กับทีมแคสอยู่แล้วด้วยบอกเลยว่าระเบิดเกมจริงๆสำหรับทีมความทรงจำต่อมาคือด้านเหินครับอันนี้เนี่ยเหมือนไฮยาซีเลยขอแค่ไซรีนบัฟใครสักคนก็พอแล้วตัวละครก็จะได้รับไปด้วยโดยตัวของพี่แกผมจะสรุปเอานะครับก็คือมังกรเนี่ยแรงขึ้นเพื่อนก็จะแรงขึ้นตามด้วยแล้วก็มีเร่งแอคชั่นมังกรอีกก็ถือว่าโหดเลยสำหรับพี่ด้านเหินก็ถือว่าพี่แกเนี่ยเป็นตัวกระสอบทรายดีๆของเอฟเฟอร์เรสเลยก็ว่าได้เพราะไม่ใช่ล้อเล่นก็คือมันเก่งจริงๆก็คือด้านเหินตอนนี้คือแบบลายเจมทานสุดเลยต่อมาคือผู้บุกเบิกอันนี้ผมมองว่าเก่งนะครับโดยบัฟเนี่ยมีผลตลอดการต่อสู้โดยจะเพิ่มค่า ATK ของเทเลเซอร์ของเรา 16% แล้วก็เพิ่มอัตราคีอีก 72%หลังจากที่เทเลเซอร์เนี่ยปล่อยการโจมตีพิเศษนะครับตัวของไซรีนเองก็จะมีการแอคชั่นโดยการแอคชั่นตัวนี้จะเป็นการยิงธนูเหมือนที่ผมบอกไปของตัวไซรีนเลยนะครับอันนี้มองว่าเก่งมากครับเก่งแบบเก่งจริงๆเก่งจนสามารถจบเป็น DPS เองได้อยู่แหละผมลองเอาไปเล่นมาจบ5ไซเคิลนะห้องบนผมว่าโอเคอยู่ไม่แย่เลยสำหรับทีมฟรีต่อมาคือเททั้ง3เบนนะครับโดยเม็ดแรกจะบอกว่าถ้ามีผู้สืบสายโลหิตหรือว่าผ่านความทรงจำอยู่ในทีมเมื่อเริ่มเกมเนี่ยก็จะได้รับหวนล้ำลึกตามตัวละครที่มีตรงตามเงื่อนไขก็คือถ้าเรามีทั้งหมด3ตัวนะครับเราก็จะได้ตรงนี้มา6สแต็กซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะช่วยให้เก็บสแต็กง่ายขึ้นแบบนิดนึงนะก็คือแบบนิดนึงจริงๆนะอย่างน้อยก็ต้องมีสัก6แล้ววะต่อมาคือเม็ดบนอันนี้บอกว่าถ้าสปีดของไซรีเนี่ยเท่ากับ180ฝ่ายเราจะตีแรงขึ้น 20% และความเร็วที่เกินมาทุกๆ1หน่วยเนี่ยจะทวงให้ธาตุของไซรีนเพิ่มขึ้น 2%บอกเลยครับว่าอันนี้นี่แหละที่ทำให้ตัวละครของไซรีเนี่ยดูปั้นยากมากๆถ้าไม่มี LC เพราะต้องการซับสแต็กในระดับหนึ่งเลยถึงจะครบ180สปีดแต่ถ้าทำไม่ถึงเล่นได้ไหมคำตอบคือเล่นได้แต่แค่ดาเมจมันหายไปเองเอางั้นทำให้ถึงดีกว่าครับสู้กับการฟาร์มลีกนะทุกคนผมที่นั่งฟาร์มไป 2-3 ชั่วโมงกว่าจะได้จะร้องไห้ ต่อมาเม็ดสุดท้ายจะบอกว่าผู้ดันเชิญเนี่ยจะไม่เสียอนาคตเมื่อตีอันนี้คือเป็นการบอกในๆว่าถ้ามีผู้ความทรงจำเยอะยิ่งดีครับเพราะว่าจะไม่เสียสแต็กอนาคตไปก็คือผู้ตีได้เรื่อยๆเพราะงั้นทีมของแคสเลยเป็นทีมที่ดูเหมาะกับไซรีนมากที่สุดแล้วเพราะมีแค่ตัวความทรงจำให้เล่นนะต่อมาคือในส่วนของไลโคนอันนี้มองว่าหาของใช้แทนกันยากมากไม่รู้จะหายากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตัวของไซรีนเองเนี่ยเป็นตัวละครความทรงจำแถมยังฟิกสปีดไว้ที่180อีกทำให้ LC ที่เหมาะจริงๆเนี่ยหายากมากๆที่มีสปีดและก็บัฟดีๆให้กับเพื่อนงั้นเรามาเริ่มกันที่ประจำตัวกันก่อนเลยดีกว่าครับบอกเลยว่าอันนี้คือเหมาะที่สุดแล้วสำหรับไซรีนพอทั้งให้สปีดเพิ่มขึ้นไปอีก 18% แล้วก็บัฟเพื่อนทั้งที่ถ้าเราเปิดไลโคนตรงส่วนนี้มาเนี่ยจะทำให้เรื่องสปีดที่หามาปั้นเนี่ยได้ปั้นได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่ก็แค่มากขึ้นเท่านั้นนะไม่ได้แก้ไข 100% เพราะยังไงสุดท้ายทุกคนก็ต้องใช้ดวงในการหาลิลิกอยู่ดีเพราะงั้นถ้าใครมีงบเจียดซากหน่อยเนี่ยเชียร์ไปเปิด LC เหมือนกันครับแถมบัฟที่แจกให้เพื่อนนี่ก็โหดมากถึง 60% เลยในส่วนนี้คือแรงมากจริงๆสำหรับไลโคนของประจำตัวต่อมาอันที่พอแทนกันได้ก็คือ LC ของไฮยาซีนอันนี้ก็ช่วยได้ดีในทีมแคสครับแต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดมากกว่าประจำตัวนะแถมแย่ง LC ไฮยาซีนไปใช้อีกนี่แหละผมถึงบอกว่าถ้ามีงบก็เปิดประจำตัวไปเถอะมันหา LC ใช้ยากมากเลยว่ะทุกคนโดยเราจะได้เรื่องการหัก HP แล้วก็ยิงแรงขึ้นแต่ก็ไม่ได้เรื่ององค์ประกอบทั้งทีมที่บัฟมากขนาดนั้นนะครับประจำตัวเนี่ยดูดีกว่าเยอะมากจริงๆก็คือมันไม่ค่อยมีอะไรคนอันไหนที่มันแจกสปีดแล้วทุกคนเพราะงั้นผมก็เลยเชียร์เป็นแม่ประจำตัวก็ไฮยาซีน
ท้ายที่สุดก็คือสามัญประจำบ้าน LC ร้านค้าอันนี้ได้สปีดเพิ่มขึ้น 12% แล้วก็ฝ่ายเราตีแรงขึ้นแต่ก็สู้ประจำตัวไม่ได้อยู่ดีนะแถมยังต้องระบากหาสปีดมาเพิ่มขึ้นอีกแต่ถ้าใครไม่มีก็พอใช้แทนกันได้ครับแต่ไม่ได้มากนะเพราะยังไง LC ความทรงจำเนี่ยมันก็มีน้อยมากๆนอกจากประจำตัวนี่ก็หาใช้ยากมากเลยส่วนอันที่เหลือเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำแล้วบางทีมันก็ใช้ได้แค่พวก HP อะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยเอาสปีดไว้ดีกว่าเยอะต่อมาคือเรื่องของเมนสแตทแล้วก็เซตนะครับผมจะขึ้นรูปภาพไว้ให้ตามนี้เลยโดยเซตที่ผมแนะนำก็จะเป็นแค่เซตใหม่เท่านั้นนะแต่เราก็สามารถใส่ยามเป็น2สปีดก็ได้เหมือนกันมันพอถูถ่ายได้แต่ฟาร์มใหม่เหอะทุกคนมันจะได้ปั้นง่ายๆไม่ต้องกังวลเรื่องสปีดจะถึงไม่อะไรเงี้ยส่วนเรื่องสแตทก็เน้นพวก HP กับสปีดซะส่วนใหญ่ทุกคนก็คงรู้จากที่ผมกล่าวไปในเรื่องของเทสและก็เรื่องของ LC ด้วยความที่ว่าตัวของแซลีมันเน้นสปีดมากๆเลยมันเลยต้องหาสแตทลองเป็นสปีดเยอะๆมากกว่าพวก HP สิส่วนลูกแก้วแนะนำเป็นอันใหม่เหมือนกันครับมันดูดีกว่าแค่นั้นเองต่อมาคือในส่วนของเรื่องทีมอันนี้บอกว่าไปได้ทุกทีมเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้ทุกทีมจริงๆเหมือนทิบบี้นะทุกทีมที่ว่าก็คือผู้สืบสายโลหิตทองแต่ที่เด่นๆก็จะมีไม่กี่ทีมเส้นทีมแคทอนักซาไพนอนไมเดมันก็จะเป็นทีมพวกนี้ซะมากกว่าเพราะว่าดูเก่งสุดแล้วถ้าเป็นสกิลการบัฟของไซรีนนะแต่ทีมอื่นที่ไม่ใช่ผู้สืบสายโลหิตทองเล่นได้ไหมอันนี้ผมว่าก็เล่นได้แต่อาจจะยังไม่ดีแค่นั้นเองโดยทีมผมก็จะขึ้นรูปไว้คร่าวๆนะครับอาจจะเอามาไม่หมดมันเยอะจริงๆโดยการเทสทีมวันนี้ผมขอยอมรับตรงๆเลยว่าผมเทสให้ไม่ไหวจริงๆไม่ครบเลยเพราะติดปัญหาเรื่องผมยังไม่ได้เป็นโฮโยครีเอเตอร์แต่ยังไงผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับต่อมาคือการปลด E อันนี้มองว่าคุ้มสุดก็คือ E2 เพราะจะทำให้เราเนี่ยได้สแต็กมาทันทีละ12หน่วยตรงนี้เนี่ยจะทำให้ตัวละครเนี่ยโกงไปเลยเพราะว่าเก็บสแต็กได้ง่ายแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมของแคสก็ตามแล้วไหนก็จะมีเรื่องการบัฟทีมที่ให้ทั้งทีมเพิ่มไปอีกด้วยส่วน E ที่เหลือก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับนอกจาก E2 แล้วก็ E6 เพราะงั้นถ้าคนงบน้อยผมเชียร์ประจำตัวมากกว่าแต่ถ้าใครแบบใจถึงงบถึงเนี่ยผมเชียร์ไป E2 เลยมันเก่งกว่าจริงๆนะแล้วก็เล่นง่ายมากด้วยไปได้กับทุกทีมเลยไม่มีปัญหาเรื่องสแต็กแล้วถ้าเปิด E2 เอาละครับเป็นไงกันบ้างพอจะช่วยทุกคนกันได้บ้างไหมผมก็พยายามแล้วแหละทำให้มันสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละแต่มันได้แค่นี้ทุกคนหมีมันออกแบบตัวละครมาแบบสกิลเยอะชิบเป๋งเลยไม่รู้จะทำไงให้สั้นได้แล้วส่วนเรื่องทีมนี้อาจจะมีคลิปไว้คุยแยกตอนลงเอานะครับเพราะผมเนี่ยยังไม่สามารถเทสให้ทุกคนได้ครบจริงๆต้องขอโทษไว้ในที่นี้ด้วยจริงๆครับโดยถ้าถามผมเองว่าน่าเปิดแค่ไหนผมให้เป็นอีกตัวที่น่าเปิดมากๆเลยนะถ้าคุณจะเอาไปเล่นกับตี้แอมโฟเลียสเพราะว่ามันเก่งจริงขอแค่มีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆเนี่ยแถมทีมฟรี RMC เนี่ยก็จบชั้นบนได้ครับถ้าเล่นดีๆบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยอีกหนึ่งตัวแต่ก็ไม่ได้กินขาดทิบบี้ขนาดนั้นนะผมว่าแต่ว่าจะว่ายังไงก็ตามเถอะครับทุกคนก็เปิดตามที่เราอยากได้เถอะครับมีตัวใน ID แล้วมันจะมีกำลังใจเล่นต่อแถมตู้มันก็อยู่ยาวด้วยนะอยู่ยาวจนจดแพท 3.7 เลยเพราะงั้นก็สู้ๆกับการเก็บเพชรนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามให้กับช่องเล็กๆคนนี้ให้เขา1,000 คนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย